สวัสดีพี่น้องฝากกดติดตามบ่าวมองพามวนในเด้อบรรยากาศยามแลงเนาะฝากไปได้ทุกประสงค์ฟังเสียงลาวไทยคนที่พัดไปทางนครหลวงเหมือนกันนะอันนี้คือสายภูพะนังเนาะของฝั่งลาวนะฝั่งนี้แม่น้ำโขงหน่อยนะมันจะเป็นโดนหน่อย
ากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวมองความม่วนให้เด้อต้องการจะให้คลิปเฮ็ดคลิปไปใดคอนเทนต์ไปใดคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เด้อช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะเฮ็ดคลิปตามแอปที่บ่ได้มีคอนเทนต์เฮ็ดมีแต่เก็บบรรยากาศตามสถานที่ต่างๆที่เนาะตามที่ได้เดินทางไปเที่ยว ซอยซอยพี่น้องฟังซอยสาวสำน้อยหักต่อตำรวจมาถึงเขาจวดเล่นน้ำเขาจ่อย อันนี้ก็ว่าซอยเฮงหน้าจึงซอยอีกแก้วตาก็เลยบนแลบน โซฝั่งน้ำโขงเนาะลาวไทยจังหวัดหนองคายกับนครหลวงเวียงจันทน์เนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไทยเนาะฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งทางนครหลวงเวียงจันทน์ฝั่งลาวของเราเนาะ